สวัสดีค่ะพบกับแม่นางทองกวาวที่ทุกคนเห็นว่ามันล้มระเนระนาดอยู่ข้างหลังเรานี่นะคะก็คือต้นสนป่านั่นเองนะหรือว่าไม้เกี้ยนะคะก็จะแทะเอาเนื้อไม้เพื่อที่จะเอาไปจุดไฟนั่นเองนะเนื้อไม้ดีมากเนี่ยสามารถติดไฟได้ดีเลยอะ่ะตอนนี้นะเราเดินมาเจอกับลูกไม้ชนิดหนึ่งมันคล้ายๆละมุดยังไงไม่รู้อ่ะข้างบนลูกเต็มเลยอ่ะต้นนี้นั่นเองนะเนี่ยลูกดกเต็มต้นเลยค่ะคิดว่ามันไม่น่าจะกินได้นะนี่มันต้นมะขามป้อมนี่นาลูกเล็กอยู่เลยนี่ตรงนี้อีกลูกหนึ่งอุ้ยลูกมันก็มีเยอะนะคะทุกคนเปรี้ยวเปรี้ยวแล้วก็ฝาดต้นนี้นะคะเขาจะเป็นมะขามป้อมป่าที่ขึ้นตามธรรมชาตินะคะทุกคนอยู่ในป่าดิบชื้นเลยนะเดินทางต่อค่ะเฮ้ยเห็ดหอมใช่ไหมอ๋ออะไรไม่ใช่เห็ดหอมค่ะทุกคนโอ้ยตอนนี้นะคะเราเจอเขาเรียกว่าลิ้นฟ้าหรือว่าละกานั่นเองนะฝักเยอะมากๆเลยเอาไปดองเนี่ยอร่อยมากๆเลยค่ะทุกคนแต่ว่าเราเนี่ยจะเอาลงมายังไงล่ะมันสูงมาก
นี่มันเห็ดอะไรเนี่ยเหมือนเห็ดหลินจือหรือเปล่าสีสันสดใสตอนนี้เราอยู่ในดงกล้วยป่าทุกคนกล้วยป่ามันเยอะมากตอนนี้นะเราเนี่ยจะเอาหยวกกล้วยจากต้นกล้วยป่าต้นนี้นะเอามาทำอาหารก่อนอื่นนะคะเราจะต้องลอกเปลือกข้างนอกของมันออกนะให้เหลือแต่แกนขาวๆข้างในเฮ้ยเป็นไหมมากได้ต้นกล้วยมาแล้วนะเดี๋ยวจะลอกเปลือกออกก่อนอุ้ยโอ้โหน่ากินมากตอนนี้เนี่ยฝนตกหนักมากเลยนะทุกคนเราเนี่ยก็จะต้องหลบฝนกันก่อนนะ
เสียงอะไรอะหรือว่าจะโดนผีหลอกเมื่อกี้ทุกคนได้ยินเหมือนกันไหมคะใจคว่ำใจหายหมดเลยอะเมื่อกี้อะเอาหยวกกล้วยเยอะๆมันจะได้อร่อยนะเพราะว่าหยวกกล้วยเนี่ยเขาอร่อยมากเขามีความหวานรสชาติหวานกินดิบๆก็ได้เลยเนี่ยจิ้มน้ำพริกอร่อยวิธีการทำแกงหยวกกล้วยป่านะขั้นตอนแรกเราจะใส่น้ำมันพืชแล้วก็ใส่พริกแกงเผ็ดจากนั้นก็ใส่กระดูกหมูใส่เกลืออันนี้ก็คือฝักอ่อนนะอันนี้แก่แล้ว ถ้าฝักอ่อนเนี่ยเรากินทั้งเปลือกได้นะแต่ถ้าฝักแก่นะทุกคนถ้ามันแก่เนี่ยเปลือกมันเนี่ยจะแข็งมากเราก็ไม่สามารถกินได้นะเราจะเอาเฉพาะข้างในมันข้างในมันจะเป็นแบบนี้นะนี่แบบนี้เราเอาไว้จิ้มน้ำพริกอร่อยมาก
ถ้าเป็นฝักอ่อนนะเราก็จะเอามาหั่นเป็นชิ้นๆพอคำแบบนี้กับข้าวสุกหมดแล้วค่ะเดี๋ยวเรามากินข้าวด้วยกันเลย
ภารกิจตามหาหยวกกล้วยป่ามาทำอาหารวันนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก็จะต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนพบกันได้ใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ